สวัสดีครับวันนี้มีการอาบน้ำหมานะครับดูจากภาพข้างล่างได้นะครับอาบน้ำหมาโดยชาย2 คนและหญิงอีกคนหนึ่งนะครับโดยทราบว่าชาย2 คนนั้นมีชื่อว่าชายคนหนึ่งชื่อว่ามูฟี่ผู้ชายอีกคนหนึ่งชื่อว่าผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอุโตะนะครับส่วนผู้หญิงก็ชื่อว่าผู้หญิงชื่อว่าปรางนะครับเป็นเป็นการเป็นการอาบน้ำหมาบนบกนะครับ